องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศสวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรีขอบอกบุญแฟนๆที่รักต้องขอบคุณจะขอบอกบุญว่ากันสักทีเจริญสุขทุกท่านมาฟังตำนานอันเลิศรู้ชีวประวัติท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบานนักแสวงบุญต่างมานมัสการร้อยพระบาทเขาคิดจะพูดเลยสีไพรไทยแท้จะได้ให้รู้เขาคิดจะพูดเลิศรู้พุทธสถานนอกจากร้อยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจชรีศรีราชามาร้องแลเพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียนด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียรท่านพ่อเขียนเทพเจ้าแห่งจันทบุรีญาติทำทั่วทินวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัยรับแจกสิ่งเป็นมงคลขยันเลิศล้นทำมาค้าขายก็เมื่อปี2513มีชายห้ามทำไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิดชะกูดโดยไม่ศรัทธาเย้ยยันกล่าวหาวายหินอะไรถ้าหลวงพ่อท่านรู้คงเสียใจที่ลูกไทยล้านไทยไกลศีลธรรมโครงการนำวัดเข้าสู่ซึ่งหมู่บ้านสร้างวิมานภูนพลจนรุ่นหลังบุญทำแล้วสุขใจกรรมจะทำไมมาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศลวอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธามากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพาจงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผลบุญ น้อมอัญเชิญญาณบารมีเทพพรหมเทวามหาเทวีที่ติดตามกายสังขารมาร่วมสร้างบารมีกับพ่อท่านพระครูธรรมสรคุณได้เปิดญาณทิพย์เปิดบารมีมีจิตยินดีกับกายสังขารที่
ได้มาสะสมบารมีบนยอดเขาคริสเชตูปฏิขอโอกาสกราบขอความเมตตากราบอาราธนานิมนต์ท่านพระพุทธรูปธรรมสรคุณข้าเขียนขันพระเจโรเทพเจ้าแห่งเขาคริสเชตูอธิษฐานบารมีอธิษฐานบารมีอธิษฐานบารมีจุดเทียนชัยเป็นมหามงคลชัยแก่พิธีกรรมพิธีการกราบรัตนาด้วยความเคารพกระท่านเจ้าภาพเทียนชนวนจุดเทียนถวายท่านพ่อโดยอธิษฐานจิตให้บุญกุศลในการเป็นเจ้าภาพเทียนชัยจงเป็นประทีปเป็นแสงสว่างในการประพฤติปฏิบัติธรรมน้อมนำมาซึ่งบุญญาบารมี และอธิษฐานให้เป็นแสงสว่างนำทางครอบครัวของเรา ประเทศชาติของเรา ให้พบกับสันติสุขและพบกับแสงสว่างอันโชติช่วงชัชวาลจุติโลมหาปาทีโปเทวะพุทธาโลจุติโลมหาปาทีโปเทวะพุทธาโลจุติโลมหาปาทีโปเทวะพุทธาโลนะโมพุทธายะพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมะขะภรโตจะอิเจตังรัตนัตยังติตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปทวาสัพพอันตรายาวินัสสันติสัพพโสทีภวันตุเตพุทธังเทวานังชยมังคระเทวานังชยมังคระพุทธังภาภสะธัมมังภาภสะสังฆังภาภสะวันวิตวาอาจาริยปาทังอันตรายาวินัสสันติตัสยสิทธิพระพุทธคุณนังพระธรรมคุณนังพระสังฆคุณนังมาตาปิตาครูอาจาริยเทวะสัพพคุณัสโสทีภวันตุเมภวันตุเต
ได้ไหมล่ะถ้าเจ้าหน้าที่นั่งด้วยจะสวยมากเลยนะเพราะว่าเราจะได้รับบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยนะหลวงพ่อบอกว่าให้เจ้าหน้าที่นั่งทั้งหมดเลยเจ้าค่ะแบ่งกันคนละครึ่งก้นกลับไปจะเกิดความน้อมใจว่าคนนั้นไปเขาลงมาได้ดีแต่ทำไมเราขึ้นไปเราจึงไม่ได้ดีบางครั้งมีส่วนในการกระทำทั้งกายวาจาและใจต้องเป็นส่วนสัมพันธ์ที่ดีด้วยการรับเทพพรหมเบื้องบนการรับคุณพระรัตนตรัยนั้นถ้าเราน้อมจิตให้ดีแม้ว่าเรามองไม่เห็นแต่สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวและครอบครัวของเราก่อนที่พราหมณ์จะตั้งสักเคเชิญเทพเทวาท่านผู้ที่ร่วมบูชาขันครูบัดนี้น้อมจิตถึงครูบาอาจารย์พราหมณ์จะเชิญครูเป็นปฐมฤกษ์สัทธาอาหะอิมัตตะอุอะมิมัสนะโม10 นิ้วข้าพเจ้าโน้มนมัสการแด่ครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐวิทย์อันเป็นมิ่งมิตรเหนือโลกาข้าพเจ้าจะน้อมกราบไหว้เทพพยดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์องค์พระพิฆเนศผู้เรืองฤทธิไกรองค์บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108 พระองค์ผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์เชิญท่านมาอภิบาลปกป้องเกตทั้งปิตุเรศชนนี้เชิญท่านมาเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้าพราหมณ์สังทองซึ่งจะได้ท่องพระคาถาอาคมให้บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์เป็นนิมิตดีแก่พิธีการองค์กำเนิดประวิสูตรพราหมณ์เจ้าปลุกประวินัยพราหมณ์จะใช้พระขันองค์ปลุกลุกสวาหะพราหมณ์เจ้าปลุกทั้งตัวนะพราหมณ์เจ้าปลุกทั้งตัวโมพราหมณ์เจ้าปลุกทั้งอิติปิโสนาวะพระพุทธเจ้าพราหมณ์เจ้าปลุกพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์พราหมณ์เจ้าปลุกทั้งอิติกันไตรพราหมณ์จะปลุกประสูติทั้งพระวินัยทั้ง8 พระคัมภีร์เข้าสู่ลานพิธีรอยพระพุทธบาทยอดเขาคริชกูฏด้วยเอหิมะนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะยะนะโมพุทธานะภูโมมัตพุทธรัตถารึงยะกรึงเกรสวาพุทธังกรึงธัมมังกรึงสังฆังกรึงด้วยนะโมพุทธายะมนุษย์ยังโอมเคริญพระนารายณ์จะแผลงฤทธิ์พระอาทิตย์จะแผลงแสงพระจันทร์จะสำแดงพระสมีพระธรณีไหววันสนันยุเกลือนกลุ่มกลุ่มกลมพระโพธิ์ศพมีกำลัง400,000 ช้างสามบวงสรวงสักการบูชาเพื่อขอบคุณเทวดาฟ้าดินอินทร์พรหมที่ทรงมีเมตตาประกอบพิธีการดูแลรักษาปวงสัตตบุรุษพุทธบริษัทผู้เดินทางขึ้นมาประกอบกุศลวัตรบนยอดเขาคริชกูฏให้สวัสดีมีชัยในพิธีการจะได้ถวายสักการบูชาสังเวยบวงสรวงประกอบพิธีการอธิษฐานจิตเปิดปากปิดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคริชกูฏจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้จงปรากฏไปทั่วสกุลจักรวาลนักระบัดนี้ด้วยเถิสันเพชรยุเกตเก้าองค์อัญเชิญท่านเท้ามหาพรหมเสด็จประทับเบื้องบ่าซ้ายอัญเชิญองค์พระนารายณ์เสด็จประทับเบื้องบ่าขวาอัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จประทับเป็นน้ำลายอัญเชิญพระพาย
บาทอัญเชิญพญานาคราชเสด็จประทับเป็นสร้อยสวรรค์อัญเชิญพ่อประการเสด็จประทับเป็นหัวใจด้วยอิทธิฤทธิ์อันเกรียงไกรแห่งองค์บรมครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการเราจะอ่านองค์การเทวะใดๆจงเป็นมหามงคลชัยแก่ทุกรูปทุกนามที่ได้อธิษฐานจิตอยู่บนยอดเขาพิชิตภูมิและตลอดนี้เป็นต้นไปพื้นโอมเจตุโกจามหายันตังอัปรสันตังประภาถาสันตังวิปรึงเรประสิทธิเมประสิทธิเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเกรียงตถาคโตสิทธิเตโชเทวิจังปรมังสุขังอธิตาเตโชชัยไตรตรึงทั่วโลกธาตุอาราธนาบรมครูประสิทธิ์ประสาทองค์การเทวะประสิทธิ์พระต่างตั้งจิตอธิษฐานด้วยเชิญคณะทุกท่านผู้มีศรัทธาเปี่ยมล้นน้อมกล่าวอาราธนานิมนต์ญาณบารมีแห่งองค์บรมครูพ้องเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประทับเป็นประธานเปิดสายญาณบารมีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขันโตโลกวิทอนุตตรมปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวันติสวะทาภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอมปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหุนายโยปาหุนายโยทัพขินายโยอัญชาริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติครัตนาวิมาโนพุทโธภะคะวาติปฏิปฏิรัตนาธัมมะรัตนาสังฆรัตนากราบอารัธนาพระแก้วมรกตอารัธนาพระพุทธชินราชอารัธนาพระพุทธชินสีอารัธนาพระพุทธเศรษฐีนวโกฏอารัธนาพระพุทธสิหิงอารัธนาพระพุทธวัดไร่ขิงอารัธนาพระพุทธวัดบ้านแหลมอารัธนาพระพุทธโสธรอารัธนาพระพุทธประธานพรอารัธนาพระพุทธประกาศิทธิ์อารัธนาพระพุทธมงคลบพิตรน้อมจิตอารัธนาพระพุทธสุโสมโนธรรมอารัธนาพระพุทธหลวงปู่ดำอารัธนาพระพุทธหลวงปู่ขาวข้าพเจ้าน้อมกล้าวอารัธนาพระพุทธศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีแห่งพระพุทธศาสนา
ได้ทรงมีเมตตาเปิดบารมีด้วยพุทธังเปิดบารมีด้วยธัมมังเปิดบารมีด้วยสังฆังเปิดบารมีพระเกจิอาจารย์พระอรหันต์ผู้ทรงคุณผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์อนุโมทนาบุญรับสักการะบูชาด้วยจิตยินดีพรามพิธีโน้มกราบอาราธนาพระอุปคุตเถระอาราธนาพระสังฆจยนะเถระอาราธนาพระศิวรีเถระอาราธนาสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอาราธนาสมเด็จพระครูเทพโลกอุดรอาราธนาสมเด็จปู่ปัญญาอาราธนาสมเด็จปู่เจ้าพระคบหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดอาราธนาท่านพ่อรุ่งวัดกระทิงอาราธนาท่านพ่อนังวัดพรวงอาราธนาท่านพ่อเพชรอาราธนาพระครูบริรักษ์ปัจจันตเขตพระอุปชฌาย์อาจารย์อาราธนาเปิดญาณบารมีประสิทธิพระโพธิ์ชัยให้ทุกรูปทุกนามที่มาสร้างบารมีเป็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีเปิดบารมีให้ทุกกายสังขารที่มาสร้างบารมีสั่งสมไว้ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติจึงขอวโรกาสอาราธนาอัญเชิญเสด็จประสันเพชรพุทธองค์นราสภาทรงพิชิตมารและเสนา28พระองค์นายกสงฆ์ทรงสมญาตันหังกรเป็นต้นมาทรงดื่มแล้วรสประธรรมเจตุสัตว์อันประเสริฐทรงคุณเลิศดีโลกล้ำเป็นยอดบุญพระคุณนำยิ่งเทพไทยไตรวิชาได้โปรดรับประทับทรงหน้าที่ตรงกับหม่อมข้าพระพุทธเจ้าสาธุประนมบังคมเชิญญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเถิดปราศสรรเสริญพระบารมีน้อมอัญเชิญพระธรรมอริยวิสุทธิสีประทับจักขุอินทรีย์ให้นักปฏิบัติธรรมทุกรูปมีปัญญาญาณน้อมอัญเชิญประสังฆวิสุทธคุณาจารย์อาราธนามาสถิตปฏิสถานอุระคณะญาติโยมทุกท่านอย่ารู้ใครจิตระดาเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะสถิตสถาพรความพระอานนท์ประชุมชนประนมกรพระราคุณอุดมพรสถิตร่วมเจ้ารัญญาหูสายพระกสบนิราชพบกิตติมาคู่กับพระมหานามะกราบอาราธนาท่านมาสถิตปาฏิสถานด้วยบารมีแห่งองค์พระพุทธผู้โสภิตผู้เรืองอิทธิฤทธิ์อุดมญาณจอมพระมุนีวีรหารไตรวิชาประภากรดุจหนึ่งดังดวงพระอาทิตย์แรงร้อยพันแสงสอนอาราธนามาบรรจบเป็นเบญจพระเถระผู้เรืองศรีสถิตอยู่นุราชญาติโยมทุกคนที่เข้าร่วมพิธีเสน่ห์ดีไมตรีตาม80องค์นับประสาวกมนสาทบเรื่องนามเรื่องเดชทุกโมงยามด้วยรีราที่คุณคงอาราธนาสถิตอยู่ทั่วทุกส่วนท่านน้อยใหญ่ประทับทรงเป็นคุณจำเริญมงคลเลิศประเสริฐศรีน้อมอัญเชิญพระปริตอันศักดิ์สิทธิ์ในแดนตรีเมตตาและปราณีบริรักษ์นิราชไทยณเบื้องทิศบูรพาพรัตนสูตรธรรมาวุธนั้นเกลียงไกลทิศทักษิณก็ลือชัยเมตตาสูตรพระพุทธมนต์ทิศปัจจิมอกชักสูตรพุทธาวุธวิเศษล้นทิศอุดรมหามนอังคุริมารสูตรเสริมคันธโมลปริตตังจักริปฏิเฉลิมอาตานาตสูตรเติมประคันเพชรพาเด็ดมานกราบอาราธนามาเป็นพิดานกั้นมารอากาศให้ปราชเกษมสารอีกให้เป็นดังปราการกำแพงแก้วกำจัดไทยเป็นทวารบทกรด7 ชั้นทำรงมั่นเตชูชัยพระชินราชประสิทธิ์ประสาทให้เป็นเกราะใหญ่คุ้มครองทุกคนด้วยเดชแห่งพระชินสีเรืองอิทธิฤทธิ์มหิทธิดลกำจัดภัยทุกแห่งหนท
ทั้งวิบัติอุปัตถวาทั้งภายนอกทั้งภายในเกิดเป็นภัยไม่นำพาเพียงลมร้ายพัดไปมาไม่มีทายาอาวรณ์เมื่อข้าพระพุทธเจ้าสวดประสูติเมื่อพระคุณท่านพระเถรานุเถระสวดประสูติประสัมพุทธินบัญชรสูงสุดพุทธพรในพื้นเมธานิดลกลางชนะบัญชรคุณากรกิตติพลปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังผลจากกุศลสาธยายกราบโอมวลมหาบุรุษนอพระพุทธฤาษีดูแลรักษาการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนำศิษยานุศิษย์สร้างบารมีนำสังทองประนมกรเล่าเรียนเพียรว่าวอนเป็นอนุสรณ์ตลอดมากราบอาราธนามาเป็นพระคุณช่วยคุ้มครองให้ญาติโยมที่มาเข้าร่วมพิธีมาสร้างบารมีบนยอดเขาคริชกูฏทุกรูปทุกนามจงอยู่ดีประสัจธรรมทุกเช้าค่ำรักษาศีลพ่อท่านเขียนคันทสโรพระภิกษุสงฆ์สัมมเนรที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมช่วยงานการสร้างบารมีเนกขมะบารมีชีพรามผู้ขึ้นมากระทำการสร้างทานบารมีผู้มาร่วมประกอบพิธีการโดยมีท่านผู้ว่าธีรเทพศรียพันธ์ผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีนายเปรียมศักดิ์มาประธานผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรีนายเกียรติยศชัยสิริธัญญาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวทุกรูปทุกนามจงจำรัดจำเริญดีใต้ร่มพระศรีชินะประธานพระโพลชัยยะชัยยะมงคลเถิดนิมนต์หลวงปู่ปัญญาอธิษฐานจิตเจริญคาถาชินบัญชรพี่น้องสวดตามหลวงพ่อนะครับคุณาคารุหัตเยเมอนุรุตสามิพุทโธจะคาทิวันเนมัยพระโกโสมัยอังคะเนนิจากติกาติคุณาคารุทุนโนอังกุริมโรสุปาตวะอเสสาวินยายันตุอนันดตินะเมจัสสาวะสะโตเมสกิเตนะสัทธาสัมพุทธปัญจรจินปัญจรมาธามิวิหารันตังมหิกเรสัตมาเรตุมันสัพเพเตมหาปุริสัตมาหิเตวะมันโตสุขุโตสุรังโคจินานุภาณจินุปาโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมนะมัสการข้าพเจ้าโคโนมเกล้าปฏิทินโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธโยโสภะคะวะ
ะภะคะวะตาธัมโมสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยะถาภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆสัพพยะภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเตยัสสะเรยัสสะระหะโตอิเตอะภิปูชยามะอิเตสัสสะเรยัสสะระหะโตอิเตอะภิปูชยามะสาธุปันเตปัตตวะตุสิลาภริพุทโธทุโลพันเตภะคะวะสุจิรัตถาริพุทโธมิปัจจิมานะนะนุปามะมานะนะสิมาจักขะอุปปะมานะสสะอิเมสกะเลตุกตะปันนะกะละโตเตปฏิคันหาโตอิเมสกะเลตุกตะปันนะกะละโตเตปฏิคันหาโตอะมะติกะละหิตายะสุปายะอะนะกะติกะกะหิตายะสุสายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมอะระหะนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิอะยะมุตตะภะคะวะโตอุปภาคะมะตะลังอะโรเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยาวะติปานังสัสสะนังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะติปานังสัสสะนังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะติปานังสัสสะนังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังชีวิตังยาวะติปานังสัสสะนังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังชีวิตังยาวะติปานังสัสสะนังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังชีวิตังยาวะติปานังสัสสะนังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังชีวิตังยาวะติปานังสารนังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังชีวิ
สัสสะนังคัจฉามิโตภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจานังสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตุตัมโรปุริสสะมัสสะติสัสสะเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะเอตวะภะโตภะคะวะตะธัมโมสันติติโลกาอิโตเตติมัสสิโลอิโตปัจจตังเวทินาโอวินโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเจยะปิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัพพิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนาทิตังจันจันตตาเวโรวิสัสยุรานิมาตะโพวิสัสโกสะเกสะภะคะวะโตสัสสะภะคะสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยนาเตนายโยอาชัชมิกานิโยอาลุตังบุญญาเกตังโลกัสสามิมุสัสสะมิมิมินาภาวุรันตังทิเมนะโอทินาโอรัสเสนะนารังนานาจิตังอิทินาจิตวามุนิโตตังเมนะสาธุเมสัสยะมะภะคะนิมานาติเตตัมปะนิโยจิตาสัมปะรันติงโครัมปะนาลวัฏฏะชัมมาสัยยะกัมมังมิตุรันตังวิริยนาจิตวามุนิโนตันเตชัสสะวันตุเอสยมะภะคะนิมาลาทิตังจัตวะอิมาตังโอตังหาวันติจักขปัสสะเมีวัสสุราลุนันตะเมตังทุเสตังวิริยนาจิตวามุนิโตตังเมตัสสะภะคะวะโตเอสยะภะคะนิอุคิตะขังกะมะติหัสสะสุราลุนันตะมหาวันติโยจักขังมุนิมาละวันตะอิติปิสังฆะตะโมทิตวามุนิโตตังเตนะสะภะคะวะโตเอสยะมะมายานิกัสสวานะกะทะพุทธังอิวะทะอินิยาจินจายะตุชะวัฒนาจักขายะมะมัจเจสันเตนะโสมะวิธินาจิตวามุนิโตตังเตนะสะภะคะวะโตเอสยะมะภะนิสัจจังวิหารนิสัจจะวะเทตุมมาตาปิโยติปิตานาอิตัมปะโพธังอัญญามิเรหะวิโตทิตัง
นาเจจตวาพุทินโทเปสสะภะวันตุเปสะพุทธเกนะสุขะตะตังพระมังวิสุทธิสุทิติภาทิฏฐานังญาณังคะเนนะวิทินาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภะวันตุเตจัสสะมังคารายิเตอิรุตะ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 โยสัสสะอิมังติเนสัสสะเตมะหันติยะทิตวานะเนกวิวิหานิจุปันตะวาอิโมทังสุขังอาทิตะวายะนันโตสัพพัญโยนิโตนาโตอิตายะสัพพะนินังมุนิตังวะปะยะมิสัสสะปันโตสัมโพธิมุตตะมังเขเมยัมสัจจวัตเจนะโหตุเวสยมังวะรังชัยยันโตอุปติยามุเลสัสสะยังยังทิวัตโนเอวะมังภวังวิชัยโยโหติชัยยันสุชัยยันเอหะภะจิตตังลังลังเกสิเสหะอิโมภะเลหะมิเตเกสัพพะพุทธานังหะทะปะโตภะโมติสุนันทะตังสุมังคลังสุราตังสุติตังสุขโนสุมังโกสุยันตุยินะธรรมตาติสุรายินะมหายังมหาวะลาจักปะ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 วะลาทินังมหาทินังมหาโรมะนังมณีเตปะทะทินาปะทินานิกะสะวะนันตะนะเตปะทะทิเนปะปะไอรูปะเรชันใจขอพระเราสัทธาในพุทธศาสนาเพื่อว่าที่เราปานาสัทธาพระพุทธหรือพุทธเราเนี่ยได้ว่าเรากิจการด้วยปัญญาด้วยปัญญาตอนที่เราประมาทตัดทางร่วมมือต่อทางที่งานเราจะดูเราจะไปอะไรก็เราต้องขอมาเนี่ยเพื่อให้กันได้ลดโทษพวกเราจะไม่มีการที่เลือกขายแต่เรื่องหลักให้เราทำได้เราทำแล้วเราเองเราจะทำเป็นทางเราปฏิบัติการเรามาเราปฏิบัติการเราจะรู้เราจะไปไหนไม่ที่เรื่องที่มาแล้วก็จะมาแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ทำได้
จัสสาวาพุทเทกุกัมมังพุทเทกุกัมมังธัมเมกุกัมมังธัมเมกุกัมมังสังฆเมกุกัมมังปัตตังมยายังปัตตังมยายังพุทโธปฏิปันหาตุพุทโธปฏิปันหาตุธัมโมปฏิปันหาตุธัมโมปฏิปันหาตุอาเทยันตังมยันตังตังตังเยยังตังตะเตสะวะลิตุงวะพุทเทวะลิตุงวะธัมเมวะลิตุงวะธัมเมวะลิตุงวะสังฆเวะลิตุงวะสังฆชั่วอันใดชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำร่วมเกินได้กระทำร่วมเกินต่อพระพุทธเจ้าต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมเจ้าต่อพระธรรมเจ้าต่อพระสงฆ์เจ้าต่อพระสงฆ์เจ้าด้วยกายก็ดีด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยใจก็ดีต่อหน้าก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีรับหลังก็ดีตั้งใจก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีขอพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าขอพระธรรมเจ้าขอพระธรรมเจ้าขอพระสงฆ์เจ้าขอพระสงฆ์เจ้าจงพ้นโทษนั้นไว้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติในการต่อไปทุติยมปีอิมังพุทธราชาพุทธวาทังสัจจะอาระเวนะวันทานะนะมามิหาทุติยมปีอิมังพุทธราชาพุทธวาทังสัจจะอาระเวนะวันทานะนะมามิหาเอาต่อไปขอให้ลูกชายได้ตั้งใจขอพรการขอพรนั้นพวกเราทั้งหลายแล้วก็หลวงพ่อเองได้เป็นคนขอพรและได้ศึกษาประสบการณ์คือครั้งแรกได้มาบริหารที่นี่แล้วก็มาทดสอบตัวเองแล้วก็มาปฏิบัติแล้วก็ได้รับโทษนำมาประสบทุกประการจากที่หลวงพ่อได้อธิษฐานสาธุสาธุอธิษฐานสาธุอธิษฐานสาธุอธิษฐานที่จะทำอะไรแล้วก็ต้องใช้คำอธิษฐานแต่พระผู้เป็นประธานเราเองพระองค์ทรงอธิษฐานว่าถ้าตัวพระองค์นั้นไม่เคยทำเลยเรียนอะไรทั้งหมดจะไม่ต้องทำถึงเนื้อมันตาจะกระแทกก็ตามพระองค์ไม่ยอมไม่ได้รับผมเราก็อธิษฐานไปถ้าในทางขอพรนั้นเราจะขอได้อย่างก็ได้แต่ว่าใจไม่หมดไม่เข้าใจนะว่าอะไรเป็นอะไรที่มันมีความสำคัญในตัวของเราในขณะนี้ว่าเรามีอะไรที่มันให้เราไม่สบายใจไม่สบายใจอกหัวใจว่าในขณะนี้ในปัจจุบันนี้เรามีอะไรที่มันหนักอกหัวใจอย่างมากแล้วก็ประเมิน
เอาอันนั้นคือความเป็นการทำแรกแต่จะร่วมกันโดยความสุขแต่เราขอแต่อย่างนั้นก็ทำให้เป็นการพิจารณาเหมือนจังหวะที่เราคิดแข่งขันถ้าใครเร็วใครทำงานเร็วมันก็กดเลือกใช้ก่อนแต่ขณะเดียวกันเราไม่เร็วไม่แข่งขันกับอะไรมันก็อาจจะได้ผลสำเร็จโดยเฉพาะตัวเด็กขัดขาดดังนั้นการขอมันก็ขอโดยเฉพาะแล้วก็ประเมินว่ามันถูกเราจะรู้ได้ว่าการการนี้มันมีอะไรในนามของเราไม่ใช่นามของไม่รู้เรื่องหรือปัญญาหรือสามีปัญญาหรือประจำมาหรือที่หรืองานหรือจะติดพวกเรื่องหรือเขาจะมายึดมั่นอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็เราทำการปฏิบัติดังนั้นก็ขอให้ลูกๆได้ให้สงบแล้วก็เราผู้มีปัญหา